รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไปอาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรมความรุนแรงเพศและการใช้ภาษาซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำมาคนเดียวไม่มีใครรู้นี่ยันคนกับมดมดที่พวกเล็กขยี้แรกเนี่ยเฮ้ยใหญ่ด้วยดิเกี่ยวไม่รู้สายตัวนะเหมือนเกี่ยวมันไม่โดนเลยอะไรดำๆพวกดำๆเฮ้ยแม่คุยได้แล้วป่ายังไม่ขึ้นเลยดิสายตัวนะสายยาวๆครับโทษนะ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 สายยาวๆตัวนะอาจจะเกี่ยวโทษนะโทษนะอาจจะเกี่ยวเก็บเลยนะไม่ใหญ่สายขางขอบคุณครับโอ้โหแผลเต็มตัวแดงเลยเกี่ยวจริงๆชั่วโมงนี้ได้ยากขอบคุณครับโครงการปลาตัวแรกแขนตัวเลยแบบเข็มพองเลย
นี่ครับ ดูไฟสวยไหม สวย เสยข้าง ไม่ได้กิน แตกออกดูแล้วไม่ได้กินเลยอ่ะเดี๋ยวน้าแหกแล้วคุยไงทอมคุยกับไอ้เต้ไปนะเอาหลุดแล้วเฮ้ยอะไรหลุดอีกแล้วไอ้เด้พี่ตอนเย็นว่าไงเนี่ยไปห้องผมเปล่าเดี๋ยวล่วงเอานึ่งที่หน้าสักทีไหมตรงเหมือนจะนอนดูเหยื่อลอยไปลอยมากำลังจะเดินมาหาเลยใหญ่ปะปล่อยใหญ่นะน่าจะ ทำไมไม่โดดเกี่ยวหรือเปล่า ขวาตัวนะ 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 โทษนะ โทษนะ อากาศเหมือนเกี่ยว ด้วยเริ่มเลยตัวนี้ไม่นอนดูน้ำเฮ้ย หลุด ปลาเกี่ยว เกี่ยวแน่นอนอาการ